มาค่ะทุกคน แล้ววันนี้พวกคุณก็อยู่กับ Milk No Time อีกแล้วนะคะ และในคลิปวันนี้นะคะ ก็กลับมาอีกครั้งกับ No Time to Say เนาะซึ่งมิวนะคะคิดถึงการวิเคราะห์อนิเมะของอิโต้จุนจิมากเลย ฉะนั้นครั้งนี้ก็จะนำอีกหนึ่งตอนนะคะที่น่าสนใจที่มิวคิดว่าเป็นตอนที่ค่อนข้างมีเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาความหมายที่เราสามารถที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็มานั่งพูดคุยกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะคะมีคนเคยขอไว้นะคะสำหรับมิวนะไม่ว่าจะ1คน2คนหรือกี่คนก็ตามถ้ามีคนที่รู้สึกสนใจแล้วก็รู้สึกว่าคอนเทนต์ที่มิวทำเนี่ยมีเรื่องให้น่าพูดคุยกันมิวก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำต่อไปนะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนทัศนคติมุมมองของกันและกันเนาะซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งนะที่คิดว่าควรที่จะต้องพูดถึงนะคะอนิเมะของอิโต้จุนจิเนี่ยค่ะก็จะมีฉายอยู่ทางช่อง Netflix นะคะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูเนื้อหาเนื้อเรื่องสตอรี่ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าหมายความว่ายังไงได้บ้างสิ่งที่เขาจะสื่อถึงเนี่ยมันคืออะไรเนาะซึ่งในตอนครั้งนี้ที่มิวอยากที่จะนำมาพูดคุยร่วมกันนะคะก็คือตอน The Bully นะคะหรือว่าเด็กขี้แกล้งนั่นเองนะซึ่งเปิดเรื่องมานะคะก็จะฉายให้เห็นตัวละครหลัก1คนนะคะก็คือน้องเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะก็ได้ยืนอยู่ในบริเวณสถานที่หนึ่งจะเป็นในส่วนของสนามเด็กเล่นแล้วก็ตัดภาพมาเป็นเด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่กำลังเหมือนแบบว่าพูดหยอกล้อกันนะคะว่าให้น้องเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยไปเล่นกับน้องเด็กผู้หญิงเหมือนเป็นการเชิงแกล้งกันนิดหน่อยนะว่าแบบเป็นเชิงล้อๆว่าแบบไปเล่นสิไม่ต้องมาเล่นกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวน้องผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็แบบว่าด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายเนาะเขาก็ไม่ได้อยากจะเล่นกับเด็กผู้หญิงเขาก็จะอยากจับกลุ่มอยู่กับเด็กผู้ชายนั่นแหละแล้วทีนี้ก็ตัดภาพมาเป็นฉากนี้นะคะที่มีผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะเดินจูงมือเด็กน้อย1คนมายังสนามเด็กเล่นแห่งนี้เหมือนกันนะซึ่งครอบครัวนี้นะคะเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ในละแวกนี้นั่นเองนะแต่ว่าเขายังไม่ทันได้รู้จักใครมากมายนะก็เลยแบบพาลูกชายของตัวเองเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักกับสถานที่ให้รู้จักกับเด็กแถวบ้านนะคะซึ่งเขาก็ได้ฝากฝังให้น้องผู้หญิงคนนี้นะคะที่ไม่ได้มีใครเล่นด้วยนะช่วยเล่นเป็นเพื่อนกับน้องผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะแล้วเขาก็ให้ขนมมา1ซองเนาะโดยเป็นการเหมือนแบบเป็นสินน้ำใจเป็นการตอบแทนในการที่สละเวลามาเล่นกับลูกชายของเขานั่นเองนะคะและทีนี้เด็กกลุ่มนี้นะคะที่เพิ่งแบบว่าล้อกันเมื่อสักครู่เนี่ยก็เหมือนแบบตะโกนออกมาว่าแบบแบ่งช็อกโกแลตให้ด้วยสิทั้งที่แบบว่าตัวพวกเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเล่นด้วยกับน้องเด็กผู้หญิงซึ่งน้องเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เหมือนแบบว่าวีนเหมือนแบบว่าเหวี่ยงใส่นะว่าแบบไม่แบ่งหรอกอันเนี้ยฉันได้มาเพราะว่าผู้ปกครองของน้องคนนี้ให้มาต่างหากล่ะอย่างนี้นะแล้วน้องผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็พาน้องเด็กผู้ชายที่เป็นเด็กใหม่ไปเล่นด้วยกันนะจ๊ะแล้วเขาก็ทำความรู้จักกันนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะซึ่งน้องผู้ชายคนนี้นะคะในเรื่องนะชื่อนาโอะคุงนะคะซึ่งนาโอะคุงเนี่ยก็เป็นเด็กผู้ชายที่อายุน้อยกว่าน้องผู้หญิงผมแกระคนนี้นะคะก็เล่นกันไปตามภาษาเด็กเนาะในสนามเด็กเล่นและทีนี้ก็เหมือนแบบว่าตัวแก๊งเด็กผู้ชายที่เป็นเด็กที่โตกว่าเนี่ยเขาก็เหมือนรู้สึกว่าแบบน่ารำคาญที่เห็นแบบว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งเล่นเป็นเด็กน้อยอยู่ด้วยตรงนี้นะคะในสนามเด็กเล่นเดียวกันเขาก็เลยเหมือนประมาณว่ากึ่งประชดแกมบ่นนิดหน่อยนะคะว่ามันดูไม่สนุกเลยไปเล่นที่อื่นดีกว่ามันเหมือนเป็นเด็กๆผ่านไปอีกวันหนึ่งนะคะก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะน้องผู้หญิงก็มายังสนามเด็กเล่นแห่งนี้น้องนาโอะคุงคนนี้นะคะก็ยังมาเหมือนแบบว่าคุ้นเคยแล้วก็มีความสนิทสนมมากขึ้นแล้วเขาก็เลยแบบว่ามาเล่นกับน้องผู้หญิงด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนตัวน้องเด็กผู้หญิงที่เป็นเด็กที่โตกว่าเนี่ยจริงๆแล้วว่าเขาไม่ได้อยากจะเล่นกับเด็กนะคะเพราะว่าการที่น้องเขาเล่นกับเด็กเนี่ยเขาก็โดนกลุ่มผู้ชายแก๊งนั้นนะคะเขาล้อว่าแบบว่าเล่นเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยจริงๆเขาอยากจะเล่นกับกลุ่มของคนที่อายุเท่าๆกันนะคะเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าให้น้องไปเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านาโอะคุงเนี่ยเขาเหมือนแบบ
ติดพี่สาวคนนี้ไปแล้วก็เลยแบบไม่เอาอยากจะเล่นด้วยนะคะแล้วก็เลยทำให้น้องผู้หญิงคนนี้นะคะต้องไปเล่นด้วยอย่างเสียไม่ได้นะคะช่วงเย็นเล่นเสร็จแล้วเนี่ยน้องเขาก็ได้กลับมาบ้านใช่ไหมแล้วทีนี้คุณแม่ของน้องผู้หญิงมัดผมแกะเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนประมาณว่าเนี่ยมาดูสิ่งนี้สิเนี่ยลูกต้องชอบมากแน่ๆเลยพบว่าเป็นขนมเค้กนะคะที่คุณแม่ของนาโอะคุงเนี่ยเขาเอามาให้เพื่อเป็นการตอบแทนว่าเป็นการขอบคุณนะคะว่าไปเล่นกับลูกของเขาในทุกๆวันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นสินน้ำใจแล้วก็มีความรู้สึกขอบคุณที่ทำนะคะแล้วคุณแม่ก็พูดมานะคะว่าเพราะว่าคุริโกะก็คือน้องผู้หญิงมัดผมแกะนี่นะคะช่วยเล่นกับนาโอะคุงใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างภายในใจของคุริโกะนะคะถัดมาในอีกวันหนึ่งนะคะตัวน้องนาโอะคุงเนี่ยเขาก็ยังแบบมีการติดสอยห้อยตามกับน้องผู้หญิงตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยทำให้น้องผู้หญิงคุริโกะเนี่ยไม่สามารถที่จะไปรวมกลุ่มหรือว่าไปทำกิจกรรมหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนๆในอายุไล่เลี่ยกันได้นะคะจะต้องตัวติดอยู่กับน้องนาโอะคุงเสมอเพราะว่าน้องนาโอะคุงไม่มีเพื่อนแล้วก็มีแค่คุริโกะคนเดียวที่สามารถเล่นกับเขาได้มันก็เลยทำให้ตัวคุริโกะเนี่ยค่ะรู้สึกว่าแบบมีความอึดอัดแล้วก็รำคาญอยู่ในใจมากขึ้นในทุกๆวันนะก็เลยส่งผลให้มีการแสดงออกทางพฤติกรรมต่อน้องนาโอะคุงในแบบที่แตกต่างออกไปจากเมื่อก่อนที่คุริโกะเคยใจดีเคยเล่นด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีพฤติกรรมที่มีการแกล้งแล้วก็การทำให้มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นตอนนี้ก็เหมือนแบบมีการหยิกหูนะคะแกล้งบอกน้องว่ามีแมลงเข้าไปอยู่ในหูแล้วก็ดึงหูทำให้น้องเกิดความเจ็บตัวน้องคุริโกะเนี่ยก็เลยเกิดความรู้สึกในใจขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่าทำแบบนี้มันก็สนุกดีอีกวันหนึ่งนะคะก็ยังเป็นฉากเดิมซึ่งคุริโกะเหมือนเดิมเลยนะคะมายืนดูเด็กผู้ชายอายุเท่าๆกันกำลังเล่นกันอยู่ซึ่งตัวคุริโกะจริงๆแล้วน่าจะอยากเล่นด้วยนะคะแต่ว่าข้างๆของน้องเขาก็คือน้องนาโอะคุงที่มาตัวติดอยู่ด้วยกันตลอดนะคะด้วยความที่คุริโกะเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นหรือว่าทำกิจกรรมกับเพื่อนอายุรุ่นเดียวกันได้นะคะก็มาระบายหรือว่ามาลงความอึดอัดกับน้องนาโอะคุงนะคะเกิดเป็นการกลั่นแกล้งที่เริ่มที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ก็เห็นว่าถูกจับกดน้ำอะไรอย่างนี้นะคะแล้วภายในใจเบื้องลึกของคุริโกะเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกจังเลยรู้สึกดีมากกับการที่ทำอะไรแบบนี้นะคะและในทุกๆวันเนี่ยเราจะเห็นว่าคุริโกะเนี่ยสรรหาสิ่งที่จะมาแกล้งนาโอะคุงเหมือนเป็นเรียกอะไรเหมือนเป็นกิจกรรมในชีวิตประจำวันไปแล้วอะค่ะเพราะว่าน้องเขาไม่สามารถที่จะเอาตัวออกห่างจากนาโอะคุงได้เลยเนาะเพราะว่าจะเข้าไปรวมกลุ่มกับเด็กผู้ชายก็เข้าไม่ได้อยากเล่นในสิ่งที่อยากเล่นก็ไม่ได้ตัวนาโอะคุงไล่ให้ไปเล่นที่อื่นไล่ให้ไปเล่นคนเดียวแล้วก็ไม่ไปตัวติดอยู่ตลอดทำให้แบบตัวคุริโกะไม่ค่อยจะมีทางเลือกตัวเองจริงๆแล้วรู้สึกว่าไม่สนุกแล้วก็ไม่สะดวกใจแต่ว่าตัวน้องนาโอะคุงยังตามติดแจอยู่ก็เลยแบบเกิดเป็นการแกล้งสนองความรู้สึกของตัวเองนะคะมันก็มีฉากหนึ่งที่แม่ของนาโอะคุงเนี่ยค่ะวิ่งมาเจอว่าแบบนาโอะคุงกำลังจะกระโดดลงมาจากตัวสไลเดอร์ตัวนี้นะคะแล้วคุริโกะก็โกหกค่ะเริ่มโกหกขึ้นมาว่าเนี่ยน้องนาโอะคุงขึ้นไปเองแล้วก็เอาแต่พูดว่าจะกระโดดลงมาหนูห้ามก็ไม่ฟังไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นพฤติกรรมที่เป็นการปกปิดความผิดของตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่นาโอะคุงกำลังทำอยู่เนี่ยมันเกิดมาจากคำสั่งของคุริโกะเพราะว่าถ้าไม่ทำตามที่คุริโกะพูดคุริโกะก็จะไม่เล่นด้วยนะคะนาโอะคุงเขากลัวในจุดๆนั้นนะและทีนี้ตัวคุริโกะก็มาลงอารมณ์กับน้องนาโอะคุงเช่นเดิมนะเป็นการข่มขู่นะคะว่าสิ่งที่คุริโกะได้กระทำกับนาโอะคุงเนี่ยมันไม่ไปถึงหูของคุณแม่ใช่ไหมอย่าให้เข้าไปถึงหูคุณแม่เด็ดขาดเชียวนะถ้าฟ้องเนี่ยฉันจะเอาเธอให้หนักฉันจะไม่เล่นกับเธอแล้วก็จะแกล้งเธอให้หนักกว่าเดิมนะคะ
แล้วเขาก็ตัดฉากมาเป็นในช่วงตอนโตนะคะจริงๆแล้วเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในอดีตของคุริโกะนะซึ่งตัวคุริโกะเนี่ยเขากำลังนั่งคุยกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่ายูทาโร่ซึ่งจำได้ไหมคะตัวละครยูทาโร่ก็คือตัวละครเด็กผู้ชายในฉากแรกเลยที่คุริโกะเนี่ยเขาเอาแต่ไปเฝ้ายืนมองดูเขาเล่นกับเพื่อนผู้ชายคนอื่นๆนั่นเองจริงๆแล้วตัวยูทาโร่เนี่ยค่ะเป็นคนที่คุริโกะเนี่ยเขาแอบชอบในสมัยเด็กเนาะแล้วตอนนี้เขาก็มานั่งคุยกันแล้วยูทาโร่เนี่ยเขาก็กลับมาจีบมาอยากจะเป็นคนรักของคุริโกะนะคะแต่ว่าคุริโกะเขาเล่าเรื่องราวในอดีตตอนนั้นที่มีพฤติกรรมต่างๆดังที่มิวได้เล่ามาเมื่อกี้นะแล้วก็พยายามบอกเขาไปว่าฉันเคยเป็นเด็กนิสัยไม่ดีขนาดนั้นเลยนะคุณยังจะอยากชอบฉันอยากรักฉันอยู่อีกหรออะไรอย่างนี้นะแล้วหลังจากนั้นนะคะคุริโกะเนี่ยเขาก็แฟลชแบ็กไปอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ได้กลับมาเจอนาโอยะหรือว่านาโอะคุงนั่นนะคะตอนที่โตแล้วนะตัวนาโอะคุงเนี่ยก็มาเจอในสภาพที่แบบโหยหล่อมากเลยแล้วก็แบบดูดีขึ้นเยอะนะแล้วตัวคุริโกะก็ได้สารภาพกับนาโอะคุงนะคะในตอนที่เขาได้มาแบบว่าย้อนรำลึกความหลังในสนามเด็กเล่นที่เขาเคยเล่นด้วยกันเนาะว่าแบบต้องขอโทษด้วยที่แบบว่าสมัยนั้นน่ะได้มีการแกล้งนาโอะคุงขึ้นมานะคะเพราะว่านาโอะคุงเขาก็เหมือนแบบพูดประมาณว่าสนามเด็กเล่นยังเหมือนเดิมเลยแล้วผมก็ยังจำได้ว่าแบบคุณเคยดึงหูผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวคุริโกะเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกสำนึกผิดในพฤติกรรมตอนเด็กของตัวเองนะคะแล้วหลังจากนั้นตัวนาโอะคุงก็เหมือนแบบว่าเขากล้าที่จะสารภาพรักออกมานะว่าเขาเนี่ยเคยแอบชอบคุริโกะด้วยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนเด็กนาโอะคุงเขาถึงแบบตัวติดแจกับตัวคุริโกะเลยเพราะว่าเป็นคนเดียวที่เล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกชอบมาตั้งแต่บัดนั้นนะคะแล้วตัวคุริโกะเนี่ยเขาก็ได้บอกกับยูทาโร่นะคะว่าเนี่ยฉันก็เลยรู้สึกถูกปลดปล่อยจากความรู้สึกผิดที่ตามหลอนมาเป็นปีๆเพราะว่าพอด้วยความที่มีการโตขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะมีการพัฒนาทางความคิดขึ้นมาเนาะแล้วเขาก็รู้สึกผิดบาปกับสิ่งที่เคยทำไปตอนเด็กนะแล้วพอมาเจอกันตอนโตกับนาโอะคุงแล้วก็ได้สารภาพได้ขอโทษขอโพยกันไปนาโอะคุงเข้าใจแล้วก็มาสารภาพรักมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าโล่งใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนใหม่แล้วยูทาโร่ก็เลยบอกว่าแต่ว่าหลังจากนั้นพวกคุณ2คนก็ไม่ได้เจอกันใช่ไหมเพื่อเป็นการบอกเป็นในๆว่าตัวเขาเองก็ยังน่าจะมีโอกาสนะที่จะได้รักกับคุริโกะแต่ว่าคุริโกะเนี่ยเขาก็ได้สารสัมพันธ์ต่อกับคุณนาโอยะหรือว่านาโอะคุงนะคะทำให้ยูทาโร่เนี่ยได้ทราบว่าเขา2คนเนี่ยรักกันแล้วหลายปีให้หลังนะคะก็คือเราจะเห็นได้จากฉากนี้นะว่าตัวนาโอยะกับคุณคุริโกะเนี่ยค่ะเขาได้แต่งงานแล้วก็มีลูกตัวน้อย1คนนะคะก็เกิดบทสนทนาขึ้นมานะคะว่าไม่ต้องห่วงหรอกหน้าหนูเลี้ยงฮิโรชิคนเดียวได้ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าคุริโกะเนี่ยค่ะเขากำลังคุยกับแม่ของเขานะคะว่าจะไม่ย้ายออกจากที่นี่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวนาโอยะก็กลับมาเขาสามารถเลี้ยงฮิโรชิคนเดียวได้ฮิโรชิก็คือลูกชายของทั้ง2คนนั่นเองนะแล้วทีนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นฉากตอนที่ลูกชายของตัวเองเนี่ยวิ่งเข้ามากอดแม่ทำตัวจุกจิกจู้จี้ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้คุริโกะเนี่ยเขาก็เกิดการดุขึ้นมานะว่าทำตัวให้มันดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาจุนจ้านแล้วในขณะที่กำลังนั่งรับประทานอาหารกันนะคะตัวฮิโรชิเนี่ยเขาก็เหมือนแบบงอแงค่ะว่าแบบไม่ได้อยากจะกินอันนี้อยากจะกินอีกอย่างนึงสิ่งที่แม่ทำหนูไม่ได้อยากจะกินนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุริโกะเนี่ยค่ะเขาแบบโมโหขึ้นมาแล้วก็ตะโกนออกมานะคะว่าเงียบแล้วกินซะนาโอะคุงซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็ทำให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบลืมไปว่าลูกชายคนข้างหน้าเนี่ยคือใครเขาก็เลยพูดชื่อของนาโอะคุงขึ้นมานะคะแล้วก็เลยทำให้ลูกชายก็ตกใจว่าแบบตัวเขาเนี่ยไม่ใช่นาโอะคุงสักหน่อยคุริโกะก็เลยแบบเหมือนรู้สึกตัวขึ้นมานะคะว่าเรียกชื่อลูกชายผิดก็เลยบอกไปประมาณว่าเนี่ยฮิโรชิเนี่ยเหมือนพ่อตอนเด็กๆมากเลยนะมันก็เลยทำให้เขารีมายหรือว่าย้อนรำลึกความหลังไปสมัยตอนที่พวกเขายังเด็กกันนะแล้วก็เลยสารภาพออกมาเป็นคำพูดนะคะว่าคุริโกะเนี่ยเคยแกล้งนาโอะคุงทุกวันเลยแล้วก็ไม่ว่าจะโดนแกล้งขนาดไหนเนี่ย
นาโอคุงก็ไม่เคยหนีไปไหนเลยยังอยู่กับตัวคุริโกะยังอยู่ให้คุริโกะแกล้งอยู่นั่นแหละแล้วตัวคุริโกะก็สงสัยในตัวเองเช่นกันนะคะว่าทำไมก็ไม่รู้นะถึงหยุดที่จะแกล้งนาโอคุงไม่ได้นะคะในตอนนั้นแล้วก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกว่าอยากแกล้งอีกจังเลยในที่นี้เขาก็ตัดฉากมาเป็นตอนกลางคืนนะคะแล้วจะเห็นว่าริโกะเนี่ยนะคะเขานั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วตัวน้องฮิโรชิเนี่ยเขาก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องของคุณแม่นะคะเหมือนแบบโยเยงอแงเลยว่าแบบจะไม่ทำแบบนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าดึงหูอีกเลยนะอย่าตีอีกเลยนะแล้วก็เกิดบทสนทนาขึ้นมาระหว่างที่ริโกะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะว่าแบบเหมือนเป็นการบ่นปนโมโหนะคะว่านาโอะคุงเนี่ยมาที่นี่ทำไมมาที่นี่ทั้งที่รู้ว่าฉันอยากจะเล่นกับยูทาโร่คุงนะคะเหมือนแบบเป็นการพูดย้อนกลับไปในตอนสมัยก่อนนะที่แบบว่าตอนที่คุริโกะเขายืนดูยูทาโร่คุงแล้วก็อยากจะเล่นกับยูทาโร่คุงนะคะเป็นการสารภาพออกมาหลังจากนั้นนะคะตัวคุริโกะเนี่ยค่ะเขาก็ได้บอกให้ลูกชายเขาเนี่ยไปเล่นในสวนกันนะแล้วก็เกิดเป็นฉากนี้นะคะที่แบบว่านางเนี่ยแต่งตัวเหมือนสมัยตอนเด็กเลยมัดแกละสองข้างนะคะแล้วก็จะพาลูกชายไปแล้วตัวลูกชายก็บอกว่าแม่จะไม่ดึงหูผมแล้วใช่ไหมแล้วตัวนางนะคะก็ได้พาฮิโรชิที่หน้าตาเหมือนนาโอะคุงนี้นะคะกลับไปที่สวนสาธารณะซึ่งจะไปทำอะไรต่อมิวก็ไม่ทราบได้เหมือนกันแล้วอนิเมะตอนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นั่นเองนะคะและในส่วนต่อไปนะคะมิวก็จะทำการวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะคะที่เป็นประเด็นสำคัญอยู่ภายในอนิเมะตอนนี้นะจากชื่อเรื่องเนี่ยก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าธีมของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งกันนั่นเองนะหรือว่าเป็นการบูลลี่กันซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามรณรงค์กันเยอะมากๆเลยนะคะว่าอย่าให้มีการบูลลี่กันเกิดขึ้นภายในช่วงวัยต่างๆเนาะซึ่งมันก็จะส่งผลมากมายเลยในอนาคตต่อตัวบุคคลคนนั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะจากการที่ตัวคุริโกะถูกกลุ่มเด็กผู้ชายไล่ไปเล่นกับเด็กน้อยนะคะอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของการที่ไม่ยอมรับการเข้ากลุ่มหรือว่าการเข้าสังคมนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวคุริโกะเนี่ยอยากจะเล่นกับเด็กที่โตกว่าในแบบที่เด็กผู้ใหญ่เขาเล่นกันแล้วก็อยากจะเล่นเพื่อใกล้ชิดกับเด็กผู้ชายเสื้อดำหรือว่ายูทาโร่คุงคนที่เขาชอบนั่นเองแต่ว่าสิ่งที่ถูกบังคับเนี่ยด้วยบริบทก็คือตัวผู้ชายไม่ได้อยากเล่นกับเด็กผู้หญิงนะคะเพราะว่าวิธีการเล่นอะไรต่างๆมันจะค่อนข้างแตกต่างกันมันก็เลยเป็นการบีบบังคับให้น้องเนี่ยจะต้องมาเล่นกับเด็กน้อยแล้วด้วยการที่เขาเล่นกับเด็กแล้วเด็กเนี่ยตัวติดแจกับเขาตลอดเวลาหรือว่าเล่นด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ต่อหน้ากลุ่มเด็กโตขึ้นไปอีกนะคะว่าเด็กผู้หญิงก็เล่นได้แค่แบบประมาณนี้แหละเล่นได้แต่กับเด็กเล่นได้แต่กับดินกับทรายเล่นอะไรแบบผัดโผนแบบที่ผู้ชายทำไม่ได้มันก็เลยเกิดเป็นการไม่ยอมรับการเข้ากลุ่มกันนั่นเองนะแล้วนอกจากนั้นนะคะด้วยการที่ตัวคุริโกะเนี่ยเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำมันก็เลยทำให้เกิดความไม่เต็มใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่สนุกอีกต่อไปแล้วกับการที่จะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือว่าเล่นกับคนที่ตัวเองไม่ได้อยากจะเล่นนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะแกล้งเด็กนะคะเพื่ออะไรการกลั่นแกล้งหรือพฤติกรรมความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะเหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ฉันต่อต้านเธอแล้วเธอไม่ควรที่จะมายุ่งกับฉันถ้าเธอมายุ่งกับฉันหรือว่าไม่ไปจากฉันสักทีเนี่ยมันก็จะเจ็บมันก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพียงเพราะว่าตัวคุริโกะเนี่ยเขาพยายามที่จะผลักไสให้เด็กคนนี้นะคะเกิดความหวาดกลัวแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับเขาจะได้เป็นอิสระในการที่จะไปเข้าสังคมใหม่หรือว่าไปเล่นกับกลุ่มเด็กที่ตัวเองอยากที่จะเล่นด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มิวพอจะคิดได้จากการที่เขาเริ่มแกล้งนาโอะคุงขึ้นในทุกๆวันเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องจำใจทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้อยากทำในทุกๆวันนะตอนแรกที่เล่นกับเด็กเนี่ยเขาก็เต็มใจที่จะเล่นด้วยนั่นแหละแต่ว่าเขาเล่นไปเพื่อ
ของรางวัลที่เขาได้ก็คือช็อกโกแลตบาร์ที่แม่ของนาโอะคุงให้มานั่นเองนะแต่ว่าหลังๆไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะเล่นด้วยเพราะว่าที่น้องเขาพบว่ามีเค้กมาวางอยู่ที่บ้านจากการที่แม่ของนาโอะคุงเอามาให้เนี่ยเป็นการตอบแทนที่เล่นกับเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นการผูกมัดไปไกลๆอะค่ะว่าเนี่ยนะเธอใจดีกับลูกชายฉันก็จะเอาของกินพวกนี้มาให้ก็หวังว่าเธอจะเล่นกับลูกชายฉันต่อไปอะไรอย่างนี้แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่จะไม่พูดเลยก็ไม่ได้นะก็คือในเรื่องของการโกหกตัวคุริโกะเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่โตกว่าเนาะเขาก็จะมีกระบวนการป้องกันตัวเองที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งกว่าแล้วเขาก็เลือกที่จะโกหกแม่ของนาโอะคุงนะคะว่าสิ่งที่นาโอะคุงได้ทำไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นาโอะคุงเลือกเองนาโอะคุงแบบตั้งใจที่จะทำเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่มันเกิดมาจากการบังคับของคุริโกะด้วยความคึกขนองความสนุกของเขานะคะแล้วเขาก็เลยโกหกขึ้นมาว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นหนูไม่ได้ทำเนี่ยเพื่อเป็นการ protect แล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของตัวเองให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดแล้วก็กลัวว่าถ้าความแตกหรือว่าความเป็นจริงถูกเปิดเผยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ถูกต่อว่าถูกเบลมนั่นเองเขาก็เลยเลือกที่จะปิดเอาไว้แล้วก็บังคับไม่ให้เด็กน้อยเนี่ยได้พูดความจริงออกไปนะคะว่าโดนกลั่นแกล้งโดนกระทำมากแค่ไหนนะแล้วการที่คุริโกะกล้าที่จะทำอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีอำนาจนะในการที่จะควบคุมเด็กคนหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้ไม่ทำตามคุริโกะก็พร้อมที่จะออกไปเด็กคนนี้ก็ต้องไม่มาเล่นกับฉันอีกต่อไปซึ่งนาโอะคุงเนี่ยเขาด้วยความไร้เดียงสาค่ะเขาอยากที่จะเล่นกับพี่สาวคนนี้เพราะว่าพี่สาวคนนี้เขาดีกับตัวนาโอะคุงมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะตั้งแต่ตอนต้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยถ้าฉันไม่ทำตามที่เขาบอกหรือว่าไม่ทำตามดั่งใจของพี่สาวคนนี้เนี่ยฉันก็จะเสียเพื่อนไปฉันก็จะไม่มีคนมาเล่นด้วยอีกต่อไปนะแล้วด้วยความที่คุริโกะเนี่ยเขารู้สึกว่านี่แหละฉันกำอำนาจตรงนี้ไว้ฉันก็เลยที่จะแบบสามารถทำอะไรกับเธอก็ได้นั่นเองนะคะแล้วอีกจุดหนึ่งที่ทำให้มิวรู้สึกว่าตัวคุริโกะเนี่ยเขายังโกหกอยู่ก็คือตอนที่มาสารภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนเด็กกับนาโอะคุงในตอนโตซึ่งตอนที่มิวดูเนี่ยมิวก็ question นะมิวก็ตั้งคำถามอยู่ว่าจริงๆแล้วคุริโกะเนี่ยเขาสำนึกผิดจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นมันก็เหมือนแบบพอโตแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรพัฒนาทางด้านความคิดของคนเราอะค่ะมันก็จะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็อาจจะมีความรู้สึกผิดจริงๆนั่นแหละที่แบบว่าตอนเด็กอะเคยทำแบบนั้นไปแต่ว่าพอวันที่โตมาแล้วจริงๆกลับพบว่าสถานการณ์ความเป็นจริงของชีวิตอะค่ะมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เขาคาดหวังไว้มันก็เลยทำให้ตัวคุริโกะเนี่ยฉุกคิดขึ้นมานะว่าหรือว่าจริงๆแล้วที่นาโอะคุงเข้ามาเนี่ยมันเป็นการเข้ามาเพื่อการแก้แค้นในวัยเด็กหรือเปล่านะมันก็เลยทำให้สะท้อนออกมาว่าจริงๆแล้วคุริโกะอาจจะโกหกว่าตัวเองรู้สึกผิดอยู่ภายในใจจริงๆก็ได้เพราะว่าเขาเผชิญหน้ากับความผิดหวังอะค่ะเพราะว่าในตอนที่โตเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองกำลังจะสมหวังและได้รักกับคนที่ตัวเองรักได้ปลดปล่อยความรู้สึกผิดกับนาโอะคุงในวัยเด็กแล้วก็โตมามีลูกด้วยกันได้แต่งงานกันแล้วก็สร้างครอบครัวด้วยกันแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วนาโอะคุงก็ทิ้งไปนะคะให้คุริโกะเนี่ยอยู่เลี้ยงดูลูกอยู่คนเดียวแล้วตัวคุริโกะก็อยู่ด้วยความหวังอะค่ะอยู่ด้วยความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งยังไงนาโอะคุงก็ต้องกลับมาเพราะเขาบอกว่าเขารักฉันนี่แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่การหลอกตัวเองไปวันๆนะคะว่าเขาจะกลับมานะแล้วเขาก็ได้ realize ขึ้นมาว่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันคือการแก้แค้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็กก็เลยทำให้ตัวคุริโกะเนี่ยรู้สึกขับแค้นขุ่นเคืองอยู่ภายในใจเนาะใช่แล้วมันจะต้องเป็นเรื่องนั้นแน่ๆเลยที่แบบว่าเคยแกล้งนาโอะคุงในทุกๆวันตอนนี้พอโตขึ้นมาเขาก็เลยแบบมาทำให้หลงรักแต่จริงๆแล้วก็เพียงต้องการที่จะทำให้เจ็บปวดแล้วการที่เขาใช้สัญลักษณ์
เรื่องของลูกชายที่หน้าตาเหมือนกับนาโอะคุงในตอนเด็กเนี่ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการสะท้อนว่าถ้าหากว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนกันทั้งในเรื่องของหน้าตาพฤติกรรมหรือว่าน้ำเสียงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะมาอยู่ตรงหน้าของคนที่เคยมีพฤติกรรมในการกลั่นแกล้งคนนั้นเมื่อตอนเด็กเขาจะยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือเปล่าซึ่งตลอดทั้งเส้นเรื่องอะค่ะมันจะมีพาร์ทหนึ่งใช่ไหมที่เราจะรู้สึกว่าคุริโกะเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วเพราะว่าไปสารภาพผิดกับนาโอะคุงแล้วแต่ว่าวันที่ยังมีสัญลักษณ์หนึ่งที่หน้าตาเหมือนเดิมเลยแบบเดิมเลยจุกจิกจู้จี้แล้วก็ติดจอแจเหมือนเดิมเลยมันก็เลยเป็นการกระตุ้นว่าจริงๆแล้วอะตัวเขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปค่ะเขายังเป็นเหมือนเดิมยังรู้สึกรำคาญง่ายยังรู้สึกหวงความรู้สึกของตัวเองในการที่จะอยากได้รับการยอมรับจากใครสักคนการเข้ากลุ่มการเข้าสังคมซึ่งเมื่อไม่ได้เขาก็เลยเอาไปลงกับเด็กคนนั้นที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า uncomfortable อะค่ะหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจไม่สะดวกใจนั่นเองในฉากปัจจุบันของเขาตอนที่คุริโกะโตแล้วเนี่ยก็เหมือนเป็นการใช้สื่อที่คล้ายๆกันนะคะตัวน้องฮิโรชิเนี่ยก็เหมือนนาโอะคุงในตอนเด็กส่วนนาโอะคุงตอนโตก็คือยูทาโร่คนที่คุริโกะเคยชอบตอนเด็กนั่นเองนะแต่ว่าตัวนาโอะคุงเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามันเปรียบเสมือนกับซิมโบลของคนรักอะค่ะเขาอยากที่จะอยู่กับคนรักเขาหวังว่าคนรักจะกลับมาแต่ว่าไม่กลับมาแล้วตัวเขาจะต้องอยู่เรียกอะไรถูกผูกติดอยู่กับคนที่มีลักษณะเหมือนเดิมที่เขาเคยเจอในตอนเด็กเลยมันก็เลยเป็นการยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เป็นตัวของเขาเนี่ยมันไม่เคยหายไปค่ะมันก็เลยเกิดเป็นพฤติกรรมแบบเดิมที่เกิดขึ้นแม้ว่าตัวคุริโกะจะโตแล้วเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เหมือนจะมีทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแมชชัวร์มากขึ้นแล้วแต่จริงๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมยังโหยหาความรักยังโหยหาสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ครอบครองแต่เขาไม่เคยได้เลยนั่นเองนะจ๊ะและสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะคะมิวรู้สึกว่าประเด็นบูลลี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดในตอนของมันเนาะแต่ว่าสัญลักษณ์หรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยที่เขาพยายามที่จะแสดงออกมาก็แสดงออกมาได้ค่อนข้างที่จะมีมิตินะคะมิวก็ใช้เวลาในการที่จะพยายามทำความเข้าใจแล้วก็เรียบเรียงเนื้อหาออกมาเพื่อบอกเล่าให้กับทุกๆคนฟังว่ามันน่าจะเป็นประมาณไหนนะคะถ้าหากว่าใครนะคะมีมุมมองแนวคิดที่ดีๆนะคะที่แบบว่าแตกต่างจากมิวก็สามารถบอกเล่าแล้วก็แชร์ทุกๆคนแชร์ให้มิวฟังได้นะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะมันก็เป็นมุมมองของมิวเพียงคนเดียวนะคะถ้าสมมติว่าไม่ได้ถูกใจใครหรือว่ามีตรงไหนที่ค่อนข้างที่จะคอนทราสต์กับความคิดของใครเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะในตอนหน้านะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้กับมิวด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะจะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของอะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเหมือนกันนะคะพวกเราคือเพื่อนกันค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ